จิตวิญญาณของความเป็นศิลาคือเราต้องทำงานเพื่อประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่งประโยชน์ส่วนตนเป็นกิจที่สองเราก็ทราบกันดีเรื่องนี้เป็นสิ่งที่อยู่ในจิตวิญญาณของความเป็นคนศิลาแล้วสิ่งที่ทำให้พี่ต้องทำต่อไปคือเสียงตอบรับจากผู้ป่วยคำขอบคุณยาที่ส่งถึงผู้ป่วยโทรกลับมาขอบคุณมันอยู่ในนี้ศิริราชเป็นที่พึ่งหนึ่งสำหรับคนไข้ทั่วประเทศก็คือมีอะไรก็แบบมองเราเป็นจุดหนึ่งที่สามารถช่วยเขาได้นะคะคือจะเห็นว่าหอผู้ป่วยเราเนี่ยมันเป็นห้องแยกนะคะแล้วก็ญาติก็งดเยี่ยมและด้วยยิ่งเป็นโรคโควิด -19 ด้วยแล้วเนี่ยการเยี่ยมเนี่ยก็คือเป็นไปไม่ได้เลยงดโดยเด็ดขาดเลยด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยในคนไข้ที่รู้สึกตัวดีพอช่วยเหลือตัวเองได้เนี่ยในคนไข้ที่เขามีโทรศัพท์เองเนี่ยก็พยายามจะให้เขาได้ติดต่อกับญาติเขากำลังใจเนี่ยเขาจะได้จากคนใกล้ตัวของเขาจะเดินไปต่อไม่ได้ถ้าเราหมดกำลังใจค่ะก็เลยมองว่าถ้าตรงไหนที่เราช่วยเสริมด้านกำลังใจให้เขาได้แล้วให้เขาสามารถที่จะฮึดต่อและสู้กับโรคไปได้เนี่ยพี่ว่ามันต้องไปพร้อมๆกันค่ะทั้งกายและใจค่ะพอมันเกิดวิกฤตอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ด้วยจิตวิญญาณความเป็นพยาบาลนะครับเราก็ต้องแบบมาช่วยกันเหนื่อยครับแต่ก็สู้ไปด้วยกันครับเราก็จะมาเริ่มนั่งเฝ้าหน้าจอรายชื่อค่ะตั้งแต่ประมาณ 8:30 น.แล้วก็ถึง 4:00 น.ค่ะเป็นการโทรหาคนไข้ในกลุ่มเป็นคนไข้ Home Isolation นะคะเพื่อคอนเฟิร์มในการจะส่งยาไปให้คนไข้ค่ะถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อยค่ะแต่ถึงจะเหนื่อยแต่ก็รู้สึกแบบโอเคค่ะที่เห็นสเตตัสส่งยาเป็นสเตตัสคอมพลีทอะค่ะคือเราก็รู้สึกแบบดีใจค่ะเพราะว่าคนไข้บางคนเวลาเราโทรไปค่ะเขาค่อนข้างที่จะเป็นกังวลว่าเขาจะได้รับยาจริงๆใช่ไหมทางโรงพยาบาลจะไม่ทิ้งเขาใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วงแรกๆจะเยอะมากแล้วก็พี่ก็จะต้องโทรคุยกับผู้ป่วยว่าที่อยู่เบอร์โทรนี้ถูกต้องนะเราจะได้ปักหมุดแล้วก็ส่งยาที่ทางเภสัชจัดให้กับผู้ป่วยคนเราทำงานเหนื่อยแน่นอนแต่สิ่งที่ได้กลับมามันทำให้พี่หายเหนื่อยเสียงตอบรับจากผู้ป่วยคำขอบคุณยาที่ส่งถึงผู้ป่วยโทรกลับมาขอบคุณมันอยู่ในนี้แล้วก็ขอบคุณพี่ขอบคุณจนแบบเรารู้สึกว่าพอแล้วเราภูมิใจมากพอแล้วอะถึงเราจะเป็นสายสนับสนุนไม่ใช่แพทย์ไม่ใช่พยาบาลแต่เราเป็นหนึ่งในศิริราชในองค์กรที่เราภาคภูมิใจเพราะนั้นบอกแล้วว่าทำอะไรได้พี่ทำให้ก็อยากให้มองว่าศิริราชเป็นที่พึ่งหนึ่งสำหรับคนไข้ทั่วประเทศก็คือมีอะไรก็แบบมองเราเป็นจุดหนึ่งที่สามารถช่วยเขาได้นะคะผมว่านี่เป็นเนเจอร์ของคนศิริราชนะถ้าเรารู้ว่ามีใครสักคนหนึ่งที่จริงๆเราดูแลเขาได้แล้วเราจะเซฟตัวเราแล้วไม่ดูแลเขาผมคิดว่าเราคงรู้สึกไม่ดีเราถูกหล่อหลอมมาตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาปฐมนิเทศเราก็ให้รู้แล้วโรงพยาบาลแห่งนี้เป็นโรงพยาบาลแห่งการให้เมื่อไหร่ที่เพื่อนเราเดือดร้อนเมื่อไหร่ที่คนไข้เราต้องการความช่วยเหลือพวกเราพร้อมที่จะเข้าไปตรงนั้นเราทำงานกันเป็นทีมนะคะที่เราจะเน้นทีมเวิร์กนะคะเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะดูแลผู้ป่วย1 คนเนี่ย
ด้วยคนคนเดียวได้นะคะ เพราะฉะนั้นทีมเวิร์กไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่อาจารย์แพทย์นะคะเป็นหมอเป็นพยาบาลที่ช่วยหรือแม้กระทั่งคนเวรเปรย์ค่ะนะคะทุกคนก็จะมีส่วนร่วมหมดหรือแม้กระทั่งแม่บ้านที่ทำความสะอาดเก็บขยะเนี่ยค่ะคือทุกคนต้องช่วยกันต้องทำงานเป็นทีมค่ะพอโควิดมาแล้วทุกอย่างมันเปลี่ยนเร็วมากค่ะเปลี่ยนแบบว่าหน้ามือเป็นหลังมือทุกอย่างต้องปรับใหม่หมดเลยนะทุกอย่างต้องวิธีการดูแล new normal เลยทั้งหลายอย่างแล้วงานก็เยอะขึ้นเหนื่อยขึ้นแต่น้องๆพี่ๆแบบช่วยกันไม่เกี่ยงงอนที่แบบตรงนี้ยุ่งต้องเข้าไปช่วยทุกคนจะช่วยกันมากที่นี่ ในช่วงวิกฤตเนี่ยเราต้องช่วยกันนั้นในบริบทของเราคือรักกันดุจพี่น้องนั้นเวลาในช่วงที่เราทำงานร่วมกันเหมือนอยู่ในครอบครัวเดียวกันนั้นก็มีอะไรเราก็ช่วยเหลือกัน สิ่งสำคัญที่สุดคือถึงแม้ว่างานจะหนักขนาดไหนแต่ศิริราชผ่านวิกฤตได้ เพราะว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวเวลามันมีวิกฤตศิริราชคือ1คือทีมเดียวทุกคนเป็นทีมเดียวกันศิริราชผ่านทุกอย่างได้เพราะเราเป็นหนึ่งเดียวพวกชุด PPE พวกปลอดวัดไข้หมวกมาสเยอะแล้วก็นี่เครื่องอาบน้ำนะคะมีทั้งแชมพูยาสระผมครีมอาบน้ำนะคะยานวดแล้วก็น้ำดื่มกาแฟมาม่าขนมของแห้งนะคะที่ผู้ใจบุญก็บริจาคเข้ามาให้เราไม่ขาดสายช่วงแรกๆจะมีเยอะกว่านี้มากค่ะนี่ทยอยใช้ไปเยอะแล้วค่ะตอนช่วงสถานการณ์หนักๆนี่หอผู้ป่วยก็เปิดขึ้นเรื่อยๆเพื่อรับโควิดมันคนไข้เป็นมากขึ้นเรื่อยๆนะคะเราก็โชคดีมากเราได้อาหารบริจาคจากหน่วยงานภาครัฐและก็ภาคประชาชนทั่วไปหลากหลายมากันทั้งเยอะมากไม่ว่ามาเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดบุคลากรทางแพทย์ใช่ไหมคะอาจจะเป็นอาจารย์หมอแล้วก็ผู้ที่ทำเกี่ยวกับข้างในนะคะของโรงพยาบาลศรีราชเขาก็มาทานข้าวที่ร้านกันบ่อยเขาเดินมาแล้วเขาก็มาบอกว่าเนี่ยมาลาว่าจะไม่ได้มาทานอีกแล้วเพราะว่าเนี่ยเขาเป็นด่านหน้าแล้วก็เลยแบบเฮ้ยทำไงดีลูกค้าเราแบบว่าออกมาไม่ได้แต่เขาเหมือนสั่งลาเราก็รู้สึกใจหายว่าก็คือเหมือนเขาเป็นด่านหน้าที่ช่วยเหลือประชาชนทุกคนเราก็เลยแบบว่าเรามีส่วนร่วมเล็กๆน้อยๆได้เราก็ช่วยเหลือได้เราก็น่าจะช่วยแรกๆที่ทำเองเนี่ย100 ถึง 200พอตอนหลังๆเนี่ยที่โควิดเป็นหนักๆเลยก็ถึง700วันประมาณ700กล่องได้คุณปัญชลีซึ่งเป็นเจ้าของหอพักแกเห็นว่าบุคลากรศิริราชเนี่ยได้เป็นผู้ที่เสียสละช่วยเหลือสังคมแล้วก็เป็นด่านหน้าเลยที่จะช่วยผู้ป่วยโควิดอันนี้พอแกได้ข่าวจากโซเชียลลงมาว่าช่วยหน่อยเธอโควิดคณะแพทย์พยาบาลเหนื่อยเหลือเกินมีที่พักใกล้ๆให้ไปได้พักบ้างไหมคุณปัญชลีก็เลยเรียกพี่เข้ามานะคะบอกว่าพี่ตูลองช่วยทำหนังสือถึงผอ.โรงพยาบาลได้ไหมว่าทางเรามีที่พักรู้ตัวติดโควิดแล้วผมก็ไม่อยากไปให้คนอื่นติดเนี่ยไม่อยากให้ครอบครัวเดือดร้อนผมก็เลยตัดสินใจเข้าโรงพยาบาลสนามเลยอยู่โรงพยาบาลสนาม12 วันครับก็เห็นแบบคนป่วยคนไข้ด้วยกันนะแบบบางคนก็ไม่ไหวบางคนก็แย่เราก็มองดูแล้วหมอเหมอก็เขาก็น้อยลงเราก็เลยแบบถามหมอว่าคุณหมอครับถ้าเกิดผมออกไปแล้วนี่ผมยังมาเป็นผู้ช่วยสนามได้ไหมเขาบอกได้ครับรับเลยครับพี่บังเขาเรียกผมพี่บังผมก็บอกได้ครับคุณหมอเดี๋ยวผมรุ่งเช้าอีกวันผมก็รีบขับรถไปอยู่โรงพยาบาลสนามผมดีใจมากเลยที่เข้าไปอยู่ตรงนั้นได้ครับอยากให้ทุกคนหายหมดนะครับ บทบาทของศิริราชในเรื่องงานวิจัยทางคลินิกเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากเพราะมันเป็นการหาหลักฐานทางวิชาการจนถึงวันนี้เราทำโครงการทั้งหมด12โครงการนะคะภายใต้เรื่องของวัคซีนโควิดกับเรื่องของยาต้านไวรัสผลที่ได้จากงานวิจัยเนี่ยค่ะมันไปช่วย
พื่อนมนุษย์ขั้นอื่นๆต่อไปนะคะแล้วก็ยังแถมยังในภาพรวมของประเทศเนี่ยก็ยังช่วยป้องกันเรื่องของการติดเชื้อของประเทศได้ด้วย เรารวบรวมข้อมูลเหล่านี้ค่ะแล้วให้กระทรวงป้อนให้กระทรวง เพื่อให้คนที่เขาตัดสินด้านนโยบายสามารถที่จะเอาไปใช้ได้ทีมเป็นเรื่องสำคัญความเข้าใจความไว้วางใจเป็นเรื่องสำคัญส่วนหนึ่งเนี่ยก็เพราะว่าคนที่อยู่ในทีมเชื่อใจและไว้วางใจนะซึ่งกันและกันนะครับก็เลยให้งานนี้มันทำงานไปได้อย่างราบรื่นปัญหาที่เกิดขึ้นทุกคนก็ยอมรับได้แล้วก็เข้าใจได้นะครับก็ทำให้สามารถผ่านมันไปได้ด้วยดีครับเราได้เรียนรู้ว่าเรามีความสามารถในการที่จะล้มแล้วลุกขึ้นยืนได้ไวแค่ไหนมันเป็นตัวที่เราได้เรียนรู้ว่าองค์กรของเราโรงพยาบาลของเราคณะของเรามีความเข้มแข็งในเรื่องใดมีเรื่องใดที่ต้องแก้ไขโรงพยาบาลแห่งนี้เป็นโรงพยาบาลแห่งการให้เราได้มีโอกาสทำในสิ่งที่เราควรจะทำแล้วเรามีโอกาสกู้ชีวิตทำเรื่องยากๆและทำได้เนี่ยผมคิดว่าเป็นสิ่งที่พิสูจน์องค์กรพิสูจน์ตัวตนของศิริราชที่แท้จริงพิสูจน์ตัวบุคคลที่ทำงานในองค์กรผมเชื่อว่าพวกเราภูมิใจที่เราเกิดมาทำงานในสถาบันที่เรียกว่าสถาบันการแพทย์ของแผ่นดิน